ด้านนี้จะเป็นกระทาเนื้อครับก็คือตัวผู้นะคะไม่สามารถมีไข่ได้ก็จะเป็นกระทาเนื้อจ้านะคะขายโลละ100 บาทนะคะจะได้ประมาณ6 ถึง 7 ตัวนะคะอายุเดือนกว่านะคะตัวนี้กระทาเนื้อจ้านกกระทาเขาก็จะขันนะคะถ้าเป็นได้ยินเสียงนกกระทก็คือจะเป็นตัวผู้นะคะตัวผู้เป็นจะขันนะคะตัวแม่เป็นจะบ่ขันนะจ๊ะอันนี้กระทาเนื้อจ้า